ยถามจริงใน3 วันก็คือลงไปแบบ 0.7 นิ้วนี่น่าจะแบบน้อยที่สุดในรอบแบบหลายเดือนแล้วมั้งเป็นไงบ้างตายแล้วแจกสูตรอาหารด้วยมีแจกวาร์ปคลิปออกกำลังกายด้วยทุกคนสัดส่วนมันลงแบบตื่นเต้นมากสวัสดีค่ะทุกคน welcome back to channel ของพิมมานะคะวันนี้ก็มีคลิปฟิตหุ่นเร่งด่วนนะคะเตรียมหุ่นไปออกงานใน3 วันนั่นเองนะอยากมาแชร์ละกันว่าแบบว่าปกติแล้วก่อนขึ้นกล้องหรือก่อนที่จะต้องมีแบบอีเวนต์หรืองานถ่ายหรืออะไรที่มันค่อนข้างยิ่งใหญ่นิดนึงเราทำยังไงกับการกินกับการออกกำลังกายของตัวเองนะเพื่อจะให้เราสามารถดูเฟิร์มขึ้นนิดนึงละกันในกล้องนะคะเวลาไปออกกล้องเนาะแต่ว่าก่อนจะเริ่มคลิปเดี๋ยวเราจะ disclaimer นิดนึงจริงๆแล้วเราไม่สามารถจะแบบลด10 โลใน3 วันได้เราไม่สามารถที่จะแบบว่า sustain สิ่งนี้ไว้ได้นานนะทุกคนมันเป็นช็อตเทอมนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทิปของเรามีอะไรบ้างนะมันจะมีกฎหลักที่พิมว่าแบบใช้ในทุกๆรอบที่ดูแลหุ่นตัวเองละกันก็คือไม่มันไม่ทอดไม่หวานไม่ผงชูรสแล้วก็ไม่แปรรูปนะคะนอกจากอันนี้แล้วนะคะพิมว่าก็จะมี addition มาอีก 2-3 อันนะสำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะนะคะไม่เค็มเนี่ยสำคัญมากนะทุกคนพิมว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงโซเดียมนะคะใน3 วันนี้ที่เราจะดูแลหุ่นของเราเนี่ยเพราะว่าเวลาเรากินโซเดียมเยอะๆหรือเค็มเยอะๆเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้นอกจากที่ตัวเราจะบวมแล้วหน้าเราก็บวมเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปออกงานพิมก็จะหลีกเลี่ยงโซเดียมนะจ๊ะข้อต่อไปก็คือน้ำนะคะอันนี้เราจะดื่มน้ำเยอะๆแค่ประมาณ2 วันแรกเพื่อที่จะแบบขับโซเดียมออกไปอะแล้วก็วันสุดท้ายก่อนที่เราจะถ่ายงานอย่างเงี้ยพิมว่าจะกินน้ำแต่ไม่ได้เยอะมากมันจะได้ไม่บวมน้ำอะแค่นั้นเองนอกจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องออกกำลังกายใช่ไหมพิมว่าจะออกกำลังกายเป็นเวิร์กอัลที่มันรวมทั้งเวทแล้วก็คาร์ดิโอไปพร้อมๆกันเนาะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยเราแบบว่าเบิร์นแล้วก็ให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเทรดเดดประมาณนึงแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราชัดขึ้นด้วยนะคะก่อนถ่ายงานโอเคก่อนที่เราจะเริ่มการไดเอทกันนะคะทุกคนพี่ว่ามีแกดเจ็ตมาป้ายยาวันนี้ก็คือโทรศัพท์นั่นเองนะที่พี่ว่าแบบมีความวอแวร์อยากได้มาสักพักนึงแล้วเพราะว่ามีเพื่อนพี่ว่าที่เป็นติ่งเกาหลีนะคะก็คือใช้กันเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วคือแบบนางใส่รูปไอดอลกันข้างหน้าน่ารักกุ้งกริ้งมีห้อยกระตุ้งกระติงอะไรพี่ว่าแบบรู้สึกว่ามันคิวน่ารักอยากได้ก็เลยไปวอแวร์นะคะแล้วซัมซุงก็เลยส่งน้องคนนี้มาให้ลองเล่นนะคะ Samsung Galaxy Z Flip 3นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ในคลิปนี้กันนี่ทุกคนพอจับของจริงแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยนะมันสะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากทุกคนคือมันอันเล็กกว่าที่คิดอันแบบเท่าฝ่ามือแค่นี้เองความเก๋ของนางคือนางพับได้จ้าแล้วทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนี่มันพับได้ cover screen ข้างหน้าคือจิ๋งมากอะคือเนี่ยคือน้องสามารถใส่รูปได้นี่แอบไปใส่รูปมาเมื่อกี้นิดนึงเดี๋ยวไปดูวัดสัดส่วนกันนะทุกคนเราไปเริ่ม day 1กันเลยดีกว่าโอเคอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาถ่าย before กันก่อนนะคะทุกคนวัดขำๆนะเอวนะคะ 26.2 สะโพก39ตลอดไปต้นขาเป็น 20.5 นะคะอันนี้คือ result ของ before นะทุกคนน้ำหนักอยู่ที่ 56.2 นะคะที่เหลือก็ตามนี้เลยฮัลโหลทุกคนวันแรกแล้วนะคะตอนนี้ 11 โมงแล้วนี่พี่ว่าตื่นสักพักก็แหละแต่ว่าเมื่อกี้ลงคลิปไปนะแจกสูตรอาหารคลีนจ้ะเดี๋ยวพี่ว่าจะทำโพสต์ที่ตัวเองแบบชอบกินมากขนมปังนะคะอันนี้ใช้เป็นแบบวีแกนอ่ะก็คือของ The Oven Farm อูนี้ช่วยหยบจากกล้องนิดนึงได้ไหมอันนี้เป็นเหมือนครีมชีสแต่ว่าเป็นแบบแลคโตสฟรีนะแล้วก็อะโวคาโดนะเดี๋ยวจะเอาขนมปังไปโพสต์ก่อนเดี๋ยวกลับมาขนมปังเสร็จแล้วเป็นเมนูที่ทำง่ายมากทุกคนอะโวคาโดเกลือนิดนึงไข่แค่นี้เลยไม่มีทางเฟลอะทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวพี่ว่าจะกินอันนี้กับโทฟูซังนะคะเป็นนมถั่วเหลืองแบบที่มีโปรตีนหน่อยอะพี่ว่ากินทีละครึ่งขวดก็เคยเดี๋ยวจะกินอีกครึ่งขวดที่กินเหลือๆไว้เมื่อวันไหนก็ไม่รู้นะคะโอเคทุกคนตอนนี้เที่ยงเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยไปออกกำลังกายนะทำข้าวเที่ยงก่อนพี่ว่าจะทำเต้าหู้ไวๆนะคะซึ่งซอสไวๆอ่ะจริงๆแจกสูตรไว้ประมาณ10 ล้านรอบแล้วในช่องนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะบอกคร่าวๆในคลิปนี้ทีนึงแหละวัตถุดิบไม่มีอะไรเลยมีขิงนะต้นหอมนะคะมีดอกเกลือน้ำมันมะกอกใช้เป็นแบบว่า virgin olive oil นะเนี่ยมันแบบ for salad dressing นะคะส่วนของไอ้นี่มีเต้าหู้นะคะแล้วก็บ็อกชอยมาเลยเดี๋ยวจะต้มไว้ข้างๆข้าวไรซ์เบอร์รี่นะทุกอย่างก็คือซื้อแบบเกือบจะทำสำเร็จมาหมดแล้วเพราะว่าขี้เกียจเองเดี๋ยวจะมาหั่นขิงกับต้นหอมก่อนที่เราจะต้องเอาไปใส่ในซอสนะระหว่างนี้ก็จะเปิดคลิป YouTube ดูไปด้วยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลานานพอสมควรFrom what I've heard, has used stuff, but I ignore. ปึ๊บท
ำซอสเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวจะหั่นเต้าหู้แล้วก็จี่เต้าหู้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปต้มบล็อกชอยแบบนึงต้องซื้อน้ำหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอามาจัดไว้ข้างๆต้มเสร็จทุกอย่างเสร็จก็จะราดซอสไวๆราดไปเยอะๆเลยน่ากินมากขอถ่ายรูปอวดชาวบ้านก่อนอร่อยมากเดี๋ยวกินหมดแล้วมาออกกำลังกายเดย์วันกันโอเคเดี๋ยวจะมาออกกำลังกายกันขี้เกียจมากทุกคนคือง่วงมากพี่กินข้าวเสร็จก็คือแบบก่อนจะเล่นของคนนี้นะช่วงนี้อินคนนี้มากก็คือ Heather Robertson นะคะเขาทำแบบเหมือน workout home workout ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้าง effective แล้วท่ามันแบบไม่ได้ complex เกินไปอะไรเงี้ยมัน target ตรง muscle ต่างๆได้ดีก็เดี๋ยวจะทำ killer at home cardio นะคะ no equipment hit workout ความสะดวกคือปกติเวลาไปยิมหรืออะไรอย่างงี้ใช่มันจะแบบไม่สามารถตั้งดูได้อะแต่น้องพับได้ค่ะถึงเราจะยืนแล้วก็จะมีองศาที่เรายืนและมองเห็นดูโอ้ยขี้เกียจเว้ยเหงื่อท่วมเลยทุกคนโหดมากไม่ชิวเลยมีแบบเบอร์ปี้มือเดียวอย่างเงี้ยงงประมาณนั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วกินข้าวเย็นกันโอเคทุกคนหลังจากไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วหัวยังเปียกอยู่เลยหน้าสดอีกแล้วนะคะคลิปพี่มาต้องหน้าสดตลอดเลย เดี๋ยวจะกินข้าวเย็นเมื่อกี้สั่งแซลมอนมาสีมันจะเห็นไหมเนี่ยอร่อยมากขอตัวไปกินแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน Day 2 นะครับบายทุกคนตอนนี้ประมาณ 10 โมงวันนี้มีนัดกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนนะเดี๋ยวเอมิวมันมารับที่คอนโดเลยจะแบบว่าข้าวเช้าแบบรีบๆนะคะมีไข่ขาวยี่ห้อนี้ชอบกินมากมันแบบเป็นไข่ขาวแท่งอะโซอีซี่แล้วก็กาแฟดำแค่นี้เลยเดี๋ยวกลับมาออกกำลังกายตอนเย็นนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมีข้าวด้วยเตรียมเมนูหนึ่งไว้ที่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบมากนะเดี๋ยวเราจะมาทำกันเย็นนี้นะตื่นเต้นมากทุกคนมันดีมากใช้มาสักพักรู้สึกว่ามันพกง่ายดีอะมันพับครึ่งนึงแล้วมันใส่แบบอย่างนี้ได้อะหรือว่าเนี่ยเราของเราใช่ไหมปกติเราไปห้างแต่แบบชอบหนาวใดๆแล้วกระเป๋าเสื้อกับกระเป๋ากางเกงเราคือเป็นคนชอบใส่เสื้อหมาใช่ไหมมันก็จะแบบตัวเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้แบบกระเป๋าแบบตื้นๆอะมันใส่ได้ไงปกติแบบใช้โทรศัพท์อื่นๆมันจะแบบล้นออกมาอย่างเงี้ยอันนี้มันแบบโซอีซี่นะคะทุกคนอันนี้คือเอาท์ฟิตของเราในวันนี้นะแล้วก็มีใส่แบบอย่างนี้ไว้แอบแอบข้างในแบบดึงๆขึ้นมามันจะได้มีอะไรหน่อยแล้วก็ this is กางเกงนะจ๊ะซื้อมาจากสั่งมาจากเกาหลีแล้วก็มีห้อยผ้านิดนึงเย่ let's go โอเคตอนนี้อยู่ที่ไหตี้เหล่านะคะมากินข้าวกับเพื่อนๆนะที่แก๊งที่เดี๋ยวจะมีอีกคนนึงมาเหมือนกันไปถ่าย MV ด้วยกันนะอาหารมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพอจะบอกเทคนิคว่ากินยังไงมันจะมีแบบซุปน้ำเปล่าอ่ะมันสามารถที่จะเอาผักนะคะไปต้มในน้ำเปล่าแล้วเนื้อไปต้มในน้ำเปล่าได้ก็คือไม่อ้วนนะทุกคนก็เป็นวิธีกินของเบลวานในสายแบบว่ามาเที่ยวกับเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนแต่ว่าเราอยากจะไม่เรื่องเยอะนะคะแล้วก็มาไหตี้เหล่ามันแบ่งให้4 หม้อโดยชอบมากตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเดินแบบดูนิดๆหน่อยๆนะตอนนี้ที่แบบเซนโดนมีเทศกาลอยู่นะมีแบบของซันเดย์คิดมีแบบของจิบลี่อะไรอย่างงี้นะเดินถ่ายรูปเล่นกันนะคะแล้วก็แบบไปช้อปปิ้งกับเพื่อนเล่นนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็อยากให้ดูอ่ะทุกคนมันถ่ายรูปได้เว้ยอันนี้เจ๋งมากทุกคนเพว่าชอบมากคือฟีเจอร์ Quick Shot นะคะเราสามารถยกโทรศัพท์ของเราขึ้นมาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเปิดด้วยซ้ำและสามารถถ่ายรูปได้ผ่าน cover screen นะคะสะดวกมากมื้อเย็น Day 2 นะคะก็เดี๋ยวจะทำเมนูที่พี่มามั่วขึ้นมาเองนะวันนี้อยากกินมันอบมากๆมีชื่อเมนูชื่ออะไรกันมันอบใส่ซอสซ่าประมาณนั้นละกันหลักๆมันจะมีมันใช่ไหมที่ต้องใช้แบบเป็นเมนเลยอะแล้วก็เราจะเพิ่มข้าวโพดกับเลนทิลส์มาจริงๆมันต้องใช้ซาวครีมนะทุกคนแต่ว่ามันมีอันนี้ในตู้ก็เอาอันนี้ใช้แล้วกันปาดนิดๆแล้วก็อะโวคาโดนะคะน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เกลือนะอันนี้เอาไว้ท็อปข้างบนนะคะเป็นต้นหอมนะแล้วก็อันนี้ในส่วนของซอสซ่าก็มีมะนาวนะคะมีหอมแดงแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีปาปริก้านะคะกาลิกซอลแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ทาบาสโกนิดนึงก็อันนี้เราเอามันล้างและเรียบร้อยแล้วก็เอาซ่อมจิ้มน้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาน้องเทน้ำมันนิดนึงอันที่เราใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะก็เดี๋ยวจะโรยเกลือไปด้วยแล้วลูบน้ำมันให้ทั่วชุบเดี๋ยวเราจะใช้200 องศาแล้วก็เป็นเวลา40 นาทีนะคะก็อันนี้ปรุงเสร็จแล้วนะคะทุกคนใส่แค่ทาบาสโกกับเกลือแล้วก็มะนาวตอนแรกไม่มีอะไรใส่ข้าวโพดไปมีปาปริก้านะคะโอ้โหไม่ออกเลยแม่กาลิกซอสใส่นิดเดียวพอประมาณนี้
งอกมา1นะคะเป็นอิตาเลียนอันนี้ใส่เข้าไปเยอะๆหน่อยแล้วก็ผัดน้องก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมเลยกับถั่วนะไม่มีอะไรปรุงเหมือนเดิมเพิ่มโอเคเมื่อกี้มันอบเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาผ่าน้องกันรอดร้อนโอ้ก็ท็อปด้วยท็อปซ่านะคะอุ๊ยน้องนี่นี่ใครมีซาวครีมก็ใส่ซาวครีมนะโปะน้องข้างบนนี้เมียบแล้วก็เอาต้นหอมโรยเรียบร้อยแล้วข้าวเย็นของเราเสร็จแล้วนะคะมื้อเย็นของ Day 2นะเดี๋ยวเราจะมาหม่ำกันเติมพลังก่อนไปออกกำลังกายเย็นนี้นะโอเคอันนี้ก็คือการออกกำลังกายของวันที่2นะคะง่วงมากฝนตกแล้วแบบน่านอนมาก วันนี้จะเล่นอันนี้ Total Body Pilates Workout ของเหมือนเดิมนะ Heather Robertson นะคะเล่น Pilates เพราะว่าอยากได้แบบพวกเวแบบโฟกัสกล้ามเนื้อหน่อยนะเดี๋ยวเราพับนอนนะคะแล้วก็มาเริ่มกันทุกคนโอเคก็เสร็จแล้วมีความแบบบาลานซ์แย่ๆนิดนึงช่วงนี้แบบต่อยมวยบ่อยใช่ไหมก็เลยรู้สึกตัวตึงกว่าปกตินิดนึงอะแบบตรงพวกแบบ like hamstring แถวนี้พอมันให้ยืดแล้วแบบเป็นทุลักทุเล ถ้าเกิดใครเล่นอะไรแบบนี้แล้วทำตามเขาไม่ทันไม่ต้องฝืนทำให้ทันนะทุกคนแบบไปในสปีดของตัวเองค่อยๆไปเพราะอย่างพี่วางเงี้ยวันนี้ตึงมากก็จะแบบไปช้ากว่าเขาประมาณครึ่งนึงเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ทีเดียวฮึบ1 2ปั๊บ2เป็นไงบ้างตายแล้วโอเคอันนี้ก็คือหลังต่อยมวยเสร็จนะคะจะกินแบบอะไรที่มีโปรตีนเยอะนิดนึงอันนี้กินไข่แดงเนี่ยกินไข่2 ฟองอะแล้วก็สั่งเพิ่มมาอีกแต่ว่ากินแค่ไข่ขาวนะแล้วก็อันนี้ไก่ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาไข่แดงออกแล้วก็เอาข้าวออกครึ่งนึงเหลือกินได้หมดเลยก็ขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวมื้อเย็นมาทำอาหารให้ดูกันอันนี้ก็คือมื้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนก่อนที่เราจะจบการ3 วันนี้ของเรานะก็จะทำแกงจืดไข่น้ำไปเจอสูตรมาใน YouTube นี่แล้วก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็จะมีไข่ใช่ไหมข้างล่างมีผักชีอยู่แล้วก็ต้นหอมมีรากผักชีนะแล้วก็มีกระเทียมใช่ไหมอันนี้เต้าหู้ไข่เกลือพริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วก็มีซีอิ๊วขาวกับน้ำปลานะซึ่งอันนี้สำคัญมากคือเรากินของเมกาเชฟมันไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวนั่นเองจริงๆแล้วในนี้มีไข่ประมาณ5 ฟองแต่ว่าเราใส่ไข่เต็มฟองอะแค่3 ฟองที่เหลืออีก2ก็คือเป็นไข่ขาวอย่างเดียวแล้วก็มันมีทริคด้วยคือใครอยากให้ไข่เจียวฟูๆใช่ไหมก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงเวลาน้ำมันโดนกันมันก็จะแบบระเบิดระเบ้อก็เดี๋ยวมาปรุงซุปจากน้ำเปล่าซีอิ๊วเมกาเชฟใส่เต้าหู้ไข่น่ากินมากอร่อยมากทุกคนมันง่ายมากแล้วมันอร่อยมากอะโซอีซี่นะแล้วมันเป็นเมนูที่ดีเพราะว่ามันครบถ้วนเลยโปรตีนอย่างเยอะแล้วแบบมีผักนิดๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันพรุ่งนี้เช้านะคะว่าผลสรุปของ3 วันที่เราแบบแบบไดเอทเตรียมตัวก่อนที่จะไปออกงานใดๆอย่างเงี้ยมันได้ผลเป็นยังไงบ้างนะพี่ว่าก็วัดมาให้ดูกันคำๆแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวน้องคนนี้กันด้วยนะ Galaxy C Flip นะคะเราจะใช้มา3 วันนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮัลโหลทุกคนเวลคัมนะคะทูช่วงเวลาแห่งความจริงวันสุดท้ายของเรานะก็เดี๋ยววันนี้จะมาวัด result ให้ดูนะคะแล้วก็ก่อนที่จะมาวัดแบบเป็นตัวเลขกันเดี๋ยวจะให้ดูก่อนเป็นยังไงรู้สึกแบบไม่บวมอ่ะมาวัดเอวกันก่อนเฮ้ยถามจริงทุกคนนี่น่าจะแบบน้อยที่สุดในรอบแบบหลายเดือนแล้วมั้ง25งงใน3 วันก็คือลงไปแบบ 0.7 นิ้วน่าตื่นเต้นอะ แต่สะโพกอะน่าจะเท่าเดิมนะเพราะว่าพิมวานเล่นก้นเยอะนะมันน่าจะไม่ได้ลงอะไรอะอ้าวไม่ลงก็ลงเฉยเลย 38.5 นะคะต้นแขนเท่าเดิมนะคะประมาณ10มานี่ทุกคนสัดส่วนมันลงแบบตื่นเต้นมากเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าทุกคนอันนี้ก็คือ result นะคะหลังจาก3 วันนะโอเค
เคก็น้ำหนักลงไป 0.6 โลนะคะทุกคนแล้วก็บอดี้แฟทลงไปนิดนึงแต่ว่าวัดในช่วง 1-3 วันนี้ปกติก็จะเวียงอยู่แล้วมันก็เชื่อถืออะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ปกติค่อยวัดกันแบบข้ามกันเป็นเดือนนะทุกคนแล้วก็muscle mass นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นรถแบบเร่งด่วนใช่ไหมกล้ามก็เลยจะหายไปนิดนึงก็คิดว่าที่มันลงไปส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบที่มันบวมๆจากการกินเค็มมาตลอดหรือว่าพวก water weight อะไรเงี้ยคือหายไปมันก็เลยทำให้เราดูแบบไม่ค่อยบวมนะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเราถ่ายรูปเก็บไว้สักนิดลง Instagram อะไรเก๋ๆนะจ๊ะสำหรับเราสูตร3วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ท็อกซิกเหมือนหลายๆอันที่เคยเห็นมาขนาดนั้นนะมันก็คือยังได้กินอยู่แล้วก็แบบได้มีแรงทำนู่นทำนี่อยู่อะไรเงี้ยแค่อาจจะแบบว่าหายบวมแต่ใดๆก็คือทุกคนไม่ควรทำนานๆนะคะแบบไม่ต้องคิดว่าอุ๊ยถ้า3วันลดได้ขนาดนี้1เดือนจะลดได้ขนาดไหนนะคือแบบมันก็ถือว่าสารอาหารแบบน้อยกว่าปกติที่เรากินอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าค่อนข้าง restrictive นะคะระยะยาวอาจจะทำให้เกิดความเครียดและปัญหาสุขภาพจิตตามมาเพราะฉะนั้นอย่าทำในระยะเวลานานๆให้ทำแบบแค่ไปพอไปออกงานเท่านั้นนะอย่าให้รู้ก็แล้วก็ตอนนี้นะทุกคนน่าจะกำลังแบบมีคนสนใจน้อง C Flip 3แล้วเดี๋ยวพอจะมารีวิวให้ฟังนิดนึงว่าใช้มา3วันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคหลังจากที่เราใช้มา3วันนะคะน้อง Samsung C Flip 3นี่นะมีฟีเจอร์ไหนที่เราใช้แล้วเราชอบมากๆเลยนะอยากมาแชร์กันอันแรกเลยคือ cover screen ของเขาอะทุกคนคือมันเจ๋งมากอะนอกจากที่มันจะถ่ายรูปแบบทำแบบ quick shot ได้แล้วนะคะคือเปิดคือมันถ่ายรูปเลยอันนี้คือแบบมาชอบมากนะเพราะว่าออกไปไหนปุ๊บมันก็ไม่ต้องแบบเปิดโทรศัพท์มาเปิดกล้องอีกมันก็แค่กดแล้วมันก็ถ่ายได้เลยมันสะดวกมากเวลาออกไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาทำงานอะคือ notification หรืออะไรเงี้ยมันสามารถเด้งข้างบนจอแล้วเราสามารถแบบตอบได้หรือแบบอะไรได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาหมดก็รู้เรื่องได้แล้วอะมันก็แบบไม่รบกวนเวลาทำงานนะเราสามารถเห็นได้ว่าใครทำอะไรอยู่ cover screen มันทำได้หลายอย่างเลยนะแบบตั้งทัมเมอร์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าสะดวกดีต่อไปนะคะก็คือ flex mode นั่นเองการที่น้องพับได้คือมันเจ๋งมากทุกคนอันที่พี่มาใช้บ่อยที่สุดคือการถ่ายรูปนะคะก็คือสามารถตั้งได้แบบว่าสะดวกมากๆแล้วสามารถ hands free ได้ด้วยก็คือเอามือขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายได้เลยอะคือเราไปกับเพื่อนเยอะๆแล้วมันไม่ต้องมานั่งแบบวิ่งไปกดแล้วก็วิ่งกลับมาอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบสะดวกมากชอบมากนะคะแล้วก็ชอบอีกอันนึงก็คือแบบ multi window นะคะที่สามารถเปิดแบบ2อันพร้อมกันได้เพราะว่าเวลากินข้าวจะได้เล่นไลฟ์ด้วยตอบ YouTube เพื่อนไปด้วยอีกอันนึงที่เพิ่งค้นพบคือน้องสามารถกันน้ำได้เลยนะคือแบบสามารถมีชีวิตรอดได้นะคะไม่เหมือนโทรศัพท์เครื่องเก่าๆแล้วแบบที่เกาหลีเขาฮิตกันมากอันนี้แบบใครมีรุ่นนี้คือต้องห้อยคือเขาซื้อเคสปุ๊บเขาจะมีแบบที่ห้อยระยางกันแบบเป็นเทรนด์ที่นู่นเลยนะชอบมากน่ารักมากรู้สึกว่าเป็นโทรศัพท์นะคะที่แฟชั่นกับฟังชั่น nationality มันมาเจอกันตรงกลางเลยนะทุกคนน่ารักมากใครสนใจก็ไป check it out กันได้นะคะโอเคก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปไดเอทในวันนี้นะไม่ได้ทำคลิป challenge อะไรหรือแบบไดเอทเวนี้มานานมากนะแต่ว่าอันนี้อยากมาแชร์เป็นการส่วนตัวเผื่อใครจะไปออกงานไปอะไรจะได้ใช้ให้มีประโยชน์ได้นะคะใครทำตามก็อย่าลืมแท็กพิมพ์มาเหมือนเดิมนะคะใน IG พิมพ์มานะเดี๋ยวจะไปรีสตอรี่ของทุกคนนะใครแบบว่ามี C Flip แต่งมาน่ารักคิ้วๆมีไอเดียการแต่งโทรศัพท์ก็คือส่งมา ฉันอยากเล่นบ้างสามารถป้ายยากันได้นะคะทุกคนก็วันนี้ฝากไปประมาณนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเดี๋ยวคุณชอบปิดการมองเห็นฝากด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย